รีวิวหนัง Birds of Prey ครับผมเพิ่งไปดูมานะฮะมาเรามาเริ่มกันเลยสวัสดีครับ What's up guys Welcome to Here Hem Rare Item Channel นะฮะนี่จะมารีวิวความรู้สึกหลังจากดู Birds of Prey ให้ฟังนะฮะพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันนะฮะถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเป็นกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะใครดูใน Facebook ก็ Get Notification แล้วก็สีเฟิร์สด้วยนะฮะครับผมอยากสนับสนุนช่องเฮียเหมนะฮะจะได้มีคอนเทนต์ผลิตออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะฮะก็อุดหนุนสินค้าของหุ้นส่วนของเฮียเหมได้ครับผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะกล้องที่ใช้ถ่ายทำคลิปนี้นะฮะลิงก์ด้านล่างครับผมครับประเด็นแรกเรามาขยี้เรื่องคาแรคเตอร์คอสตูมกันดีกว่าครับผมคาแรคเตอร์คอสตูมเลิฟเลยครับผมเรื่องนี้โอ้โหอันนี้แค่เป็นโปสเตอร์ของหนังนะฮะเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นคอสตูมของฮาร์ลีควินเนาะแล้วก็เพื่อนๆในทีมนะฮะ Huntress นะฮะ Black Canary นะฮะแล้วก็อีก2คนนี่ยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่าเป็นคาแรคเตอร์ใหม่นะฮะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะอ่า Birds of Prey ครับผมชื่อยาวมากเลยนะฮะ and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn 2020นะฮะ2020นั่นเองนะล่าสุดนี่ IMDb มีคนให้คะแนนไปประมาณ 6.7 เต็ม 10นะฮะอันนี้เราจะมาขยี้ต่อไปในส่วนของเรตติ้งทีหลังด้วยกันนะฮะเรามาดูคาแรคเตอร์คอสตูมครับผมนี่เลยนักแสดงนำเรื่องนี้นะฮะก็คือมาโกโรบบี้นะฮะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาจากเรื่อง Suicide Squad นะฮะโดยเฉพาะเรื่องนี้นะ Suicide Squad เรียกได้ว่า Suicide Squad เนื้อเรื่องอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าคอสตูมนี่เฮียเหมเลิฟเลยครับผมคอสตูมสวยมากอาร์ตเวิร์กสวยมากนะฮะมาโก้ล็อบบี้นะฮะเป็นนักแสดงนำเล่นเป็นฮาร์ลีย์ควินนั่นเองครับผมนี่นะฮะนี่ก็เป็นแกลเลอรี่อิมเมจนะฮาร์ลีย์ควินนะฮะมานี้นะหน้าตากวนโอ้ยนะตลกร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะชุดนี้ก็สวยนะฮะนี่ก็เป็นตอนที่นะไม่สปอยนะฮะไม่สปอยรีวิวหนังของเฮียเห็นไม่ค่อยมีสปอยครับผมยกเว้นจะสปอยก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าสปอยนี่นะฮะหน้าตาเฮฮาครับผมชอบคาแรคเตอร์คอสตูมเรื่องนี้มากครับผมนี่นะหน้าตากวนโอ้ยนะกวนโอ้ยตลกร้ายอารมณ์ประมาณโจ๊กเกอร์เวอร์ชันผู้หญิงเลยนะฮะประมาณนั้นเลยนะอ่าแล้วก็นักแสดงที่น่าสนใจคนต่อไปครับผมเอ่อโรซี่เพเรสนะฮะที่เล่นเป็นตำรวจก็อตแทมครับผมตำรวจก็อตแทมนางชื่อว่าเรนี่มอนโทยานะฮะตำรวจก็อตแทมที่เหมือนกับว่าเจอจุดพลิกผันนะฮะอะไรบางอย่างในเรื่องแล้วก็มาอยู่ในทีม Birds of Prey เฉยเลยนะนี่ก็ประมาณนี้นะเนี่ยฮะตำรวจคนนี้นี่เองจำชื่อนางไม่ค่อยได้นะฮะเพราะชื่ออาจจะค่อนไปทางอเมริกาใต้เนาะเม็กซิกันอาร์เจนตินาอะไรแถวๆนี้นะฮะนี่ก็นะตอนแสดงประมาณนี้ครับผมคาแรคเตอร์ตัวต่อไปนะฮะนักแสดงคนต่อไปที่น่าสนใจนะฮะแมรี่อลิซาเบธวินสเตทนะฮะก็นี่เนาะนางก็มีความโฉบเฉี่ยวนะฮะเมคอัพนะการแต่งหน้าอะไรต่างๆเท่นะฮะอันนี้เป็นตัวละครที่เท่มาก Huntress นั่นเองนะฮะคือใช้การต่อสู้โดยใช้หน้าไม้นะฮะนี่ก็ประมาณนี้ Huntress นะฮะนี่นะเท่นะนี่จะเป็นสาวที่ขับบิ๊กไบค์นะฮะแล้วก็มาแนวคอสตูมสีดำๆล็อกนะล็อกแอนด์โลชาวล็อกชาวเมทัลหน่อยนะประมาณนั้นนะนี่ก็อยู่ในทีมนะฮะ Huntress ครับผมคาแรคเตอร์ตัวต่อไปที่น่าสนใจนะฮะ Journey Smollett Bell นะฮะหรือว่าอันนี้คือชื่อนักแสดงนะฮะแล้วก็เขาเล่นเป็น Black Canary ครับผม Black Canary นี่เองนะ Diana Lance นะฮะหรือ Black Canary นะ Black Canary มีพลังบางอย่างที่เซอร์ไพรส์ครับผม
เฮียเห็นไม่สปอยนะฮะ มีพลังบางอย่างก็ลองไปดูกันแล้วนะฮะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เฮียเห็นจับตามองนะฮะนี่ก็เป็นรูป Black Canary ในเรื่องเนาะอ่าก็มาแนวโฉบเฉี่ยวนะฮะโฉบเฉี่ยวสไตล์เฟมินินพาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสไตล์พลังหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะตัว Black Canary เองนะครับประมาณนี้นะฮะ Black Canary ใส่ชุดทองนะฮะกางเกงดำนะคาแรคเตอร์ต่อไปที่น่าสนใจครับผมก็คือตัวร้ายของเรื่องนี้เองนะฮะอีอีแวนแม็กแม็กเกรกอร์นะฮะถ้าออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะฮะไม่ค่อยได้อ่านชื่อนักแสดงคนนี้เท่าไหร่นะเห็นแกเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะนี่ก็เป็นคนที่เล่นเป็นโรมันซิโอไนส์นะฮะซิโอเนสนะฮะซิโอเนสโรมันซิโอเนสนี่เนาะหรือ The Black Mass นั่นเองนะฮะรู้สึกในนี้จะไม่มีบอกไม่มีบอกแต่ว่าในเรื่องเล่นเป็น The Black Mass ครับผมเป็นตัวโกงนะตัวร้ายของเรื่องนี้นั่นเองนะนี่ก็คือคนนี้นั่นเองในเรื่องนี้นี่เรียกได้ว่ามีความสนุกสนานในคาแรคเตอร์คอสตูมนะฮะแต่ตัวนี้เป็นจะออกแนวแม้จะเป็นใส่สูทนะใส่สูทผูกไทยหรือว่านะชุดดำๆอะไรอย่างนี้นะฮะหน้ากากดำอะไรอย่างนี้นะก็แต่ก็ดูนะดูตลกร้ายนะตลกร้ายอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ครับผมอ่าตัวละครต่อไปที่น่าสนใจนะฮะนักแสดงชื่อว่าเอลล่าเจบาสโกนั่นเองนะเล่นเป็นนี่ฮะแคสซันดราเคนนะฮะหรือเป็นหัวขโมยวัยรุ่นนั่นเองนะฮะหัวขโมยวัยรุ่นนะนี่ก็ประมาณนี้ครับผมมีเกี่ยวข้องกับเพชรเกี่ยวกับอะไรด้วยนั่นในเรื่องนี้นะอ่า นี่ก็เป็นรูปเมื่อกี้นี่ตอนที่เหมือนกับนั่งรถไปกับฮาร์ลีย์ควินนะฮะฮาร์ลีย์ควินนี่โอ้โหเลาะเยาะเย้ยเหมือนแกล้งน้องนะเหมือนอารมณ์เหมือนแกล้งเด็กอะเด็กก็โดนแกล้งอะไรนะตลกโปกฮาดีครับผมเรื่องนี้นี่นะหน้าตาก็นะหน้าตาตลกมาเลยนะแล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนลูกสมุนเหมือนลูกศิษย์ติดสอยห้อยตามอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ครับผมโอเคคาแรคเตอร์ต่อไปคริสเมสซิน่านะฮะหรือที่เล่นเป็นวิกเตอร์แซดนะฮะวิกเตอร์แซดเป็นมือขวาของ The Black Mass นั่นเองนะฮะเนี่ยวิกเตอร์แซดตัวละครตัวนี้นะฮะน่าสนใจตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเหี้ยมโหดนะเหี้ยมโหดหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่นะฮะหรือถ้าไปดูควรจะมีผู้ปกครองผู้ใหญ่ให้คำแนะนำครับผมเพราะมันมีฉากความรุนแรงอะไรอย่างนี้นะโดยเฉพาะเจ้าตัววิกเตอร์แซสเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่นะกระทำความรุนแรงในหนังเลยนะเรียกได้ว่าโอ้โหสุดเลยนะสุดเลยแล้วก็อารีวองนะฮะตัวละครอีกตัวที่น่าสนใจก็เป็นตัวที่ไม่ได้ออกบ่อยไม่ได้ออกฉากบ่อยแต่ก็โจ๊กๆดีครับผมประมาณนี้นะโอเคคาแรคเตอร์คอสตูมผ่านไปครับผมเรามาดูในส่วนของ mood and tone นะฮะของหนังเรื่องนี้ครับผม mood and tone ตั้งแต่อาร์ตเวิร์กมานี่ก็สุดยอดเลยนะฮะอาร์ตเวิร์กนี่ก็เลิฟเลยครับผมเฮียเห็นชอบอาร์ตเวิร์ก mood and tone หนังเรื่องนี้จะเป็นแบบว่าตลกร้ายแอคชั่นนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับซูเปอร์พาวเวอร์หรือว่าพลังพิเศษอะไรมากนักนะฮะแต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะฮะแต่เป็นลักษณะของการสู้กันการแอคชั่นกันเป็นไลฟ์แอคชั่นที่เยี่ยมเลยครับผมการนะภาพรวมของบูแอนโทนเฮียเห็นชอบครับผมโอเคนะฮะต่อมาเรามาขยี้เรื่องของ Surprise and Twist นะฮะเรามาดู Surprise and Twist ของเรื่องนี้กันเนาะเดี๋ยวลองพิมพ์ดูแล้วกันนะฮะ Birds of Prey นะแล้วก็ดูความเซอร์ไพรส์ฮะเรามาดู Image กันบ้างดีกว่านะฮะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะมีเยอะมาก เดี๋ยวจะบอกให้ว่านะฮะเซอร์ไพรส์และการหักมุมเรื่องนี้มีเยอะมากรับรองไปดูแล้วจะ
เดาทางไม่ได้ว่ามันจะไปต่อยังไงนะมันจะเดินเรื่องไปยังไงนะฮะรับรองว่าเยี่ยมครับผมเซอร์ไพรส์เรื่องนี้เยี่ยมเฮียเห็นเลิฟเลยครับผมโอเคเรามาขยี้ต่อไปในเรื่องของ The Way to Tell Story นะฮะวิธีเล่าเรื่องของหนังครับผมวิธีเล่าเรื่องของหนังนี่เรียกได้ว่าแปลกใหม่และสนุกสนานนะฮะเรียงลำดับการเล่าเรื่องได้ดูรู้เรื่องนะฮะถ้าเทียบกับ Suicide Squad ที่ผ่านมานะไม่ได้เลยเทียบกันไม่ได้เลยเรื่องนี้การเล่าเรื่องดีกว่ามากนะดีกว่ามากเล่าเรื่องมีการตัดสลับฉากมีการแสดงผลลัพธ์ให้ดูก่อนแล้วก็มาแสดงเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงจะเป็นผลลัพธ์อันนี้นะโชว์ผลลัพธ์ให้ดูก่อนแล้วค่อยแสดงเหตุผลนะย้ำอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะการเดินทางมันถึงจุดนี้ได้ยังไงนะฮะก็เรียกได้ว่านะสุดยอดเลยครับผมการเล่าเรื่องดีครับผมการเล่าเรื่องดีอาจจะมีแผ่วๆปลายๆนะแผ่วๆปลายๆแต่ว่าถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับผมBirds of Prey นะฮะนี่นะประมาณนี้นะหน้าตายิ้มแย้มนะฮะลิควินโอเคต่อมาเรามาขยี้ในส่วนของ Music and OST นะฮะซาวประกอบดนตรีประกอบของเรื่องนี้นะฮะแต่ละฉากแต่ละตอนนะฮะเวลาจะแอคชั่นก็เรียกได้ว่าโอ้โหจัดเต็มนะมิวสิกเข้ากับจังหวะในการแอคชั่นมิวสิกเข้ากับจังหวะในการกดดันนะฮะหนังเรื่องนี้มีซาวกดดันมีเพลงประกอบที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับผมเฮียเห็นเทใจให้เรื่องนี้จริงๆครับผมดีมากดีมากๆนะฮะซาวประกอบดีมากๆดีกว่า Suicide Squad เยอะนะฮะ Suicide Squad ออกแนวการเล่าเรื่องนะมันไปเสียตรงการเล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะโอเคครับผมต่อมาเรามาขยี้ในส่วนของ Return on Investment ครับผมมันคุ้มเวลาไหมที่จะไปดูนะฮะค่าตั๋วมันคุ้มไหมนะฮะค่าตั๋วอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาไปดูนี่มันคุ้มไหมนะฮะอ่า เรามาดูในส่วนของคนอื่นๆที่กล่าวถึงคะแนนใน Return on Investment เนาะเรามาดูในส่วนนี้ IMDb นะฮะคะแนนในกลุ่มคนดูแรกๆแล้วกันนะเพราะว่าคะแนนยังไม่นิ่งนะฮะเพราะว่าเฮียเห็มก็รีวิวค่อนข้าง early นะค่อนข้างที่จะรีวิวเป็นกลุ่มคนแรกๆอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าหนังเพิ่งเข้าวันนี้นะฮะก็นะนี่คือคะแนนจากกลุ่มคนดูกลุ่มแรกๆนะฮะ เฮียเหมต้องบอกตามตรงว่า 6.7 คะแนนนี่เฮียเหมไม่ค่อยเห็นด้วยครับผมเฮียเหมเห็นด้วยกับคะแนนที่มากกว่านี้ครับผมเนี่ยของคะแนนจาก IMDb นะฮะเรามาดูคะแนนในเว็บของ Rotten Tomatoes นะฮะหรือว่าเว็บมะเขือเน่านั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่า Tomato Meter นะฮะหรือว่าคะแนนที่ออกมาล่าสุดนี้น่าจะเป็นคะแนนของความอยากดูอะไรแบบนี้เนาะ 90% เลยนะ 90% เลยถือว่าคะแนนในกลุ่มของคนดูแรกๆนี่ถือว่าสูงมากโอเคนะฮะน่าจะเป็นคำตอบได้ไหมฮะว่ามัน return on investment มันคุ้มไหมที่จะไปดูนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะต่อมาครับผมเรตติ้งนะฮะเรตติ้งที่เฮียเหมให้นะฮะเต็ม10เฮียเหมจะให้ Birds of Prey เรื่องนี้นะฮะเท่าไหร่ดีนะฮะคะแนนนะเฮียเหมคิดว่านะฮะเป็นคะแนนที่แว็บแรกๆที่คิดได้แว็บแรกตอนที่ออกมาจากโรงเลยนะมันอาจจะมีแผ่วปลายบ้างนะฮะแผ่วปลายในการวิธีการเล่าเรื่องเนาะตอนท้ายมันแผ่วปลายอะไรแบบนี้นะมันไม่เข้มข้นซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะฮะตอนท้ายๆมันไม่ได้แย่นะฮะคะแนนที่เฮียเหมออกมาจากโรงปุ๊บแล้วรู้สึกว่านี่แหละน่าจะให้คะแนนนี่แหละให้8 คะแนนนะผม8 คะแนนนะฮะเยี่ยมเยี่ยมเรื่องนี้เยี่ยมนะฮะควรจะไปดูนะฮะควรจะไปดูกันโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมกลับมาที่อาร์ตเวิร์ของเรื่องนี้เนาะโอเคสนใจนะฮะสนับสนุนเฮียเหมช่องเฮียเหมนะฮะสามารถซื้อสินค้าของหุ้นส่วนของเฮียเหมนะฮะพาร์ทเนอร์ของเฮียเหมได้นะฮะกล้องที่ใช้ถ่ายทำรายการนะฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผมเป็นกล้องสำหรับทุกคนนะฮะไม่ได้ราคาสูงเกินไปนะสำหรับ for everyone นะฮะโอเคพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันครับผมถ้างั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเป็นกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะใครดูใน Facebook ก็ get notification แล้วก็see first ด้วยนะฮะ
โอเคนะฮะเฮียเหมลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่นะเอพิโซดต่อไปเร็วๆนี้ครับผมเลิฟทุกคนที่เข้ามาดูครับผมสวัสดีครับ